แผนที่ใบเดียวที่เขียนว่าดินแดนใหม่ของสหรัฐอเมริกาภาพนี้ถูกโพสต์ลงบัญชี Truth ของทรัมป์และในวันเดียวกันนั่นเองห่างออกไปอีกซีกโลกหนึ่งประธานรัฐสภาอิหร่านกำลังยืนพูดกลางที่ประชุมสภาว่าช่องแคบเดียวกันนี้จะยังถูกล็อกตายต่อไปใครตามเรื่องนี้อยู่คงจำได้ว่าเส้นตาย60วันของบันทึกความเข้าใจที่อิสลามบาดเพิ่งหมดอายุลงไปหมาดๆคำถามที่ค้างคาก็คือพอไม่มีกระดาษแผ่นนั้นค้ำเอาไว้แล้วฝั่งไหนจะขยับก่อนย้อนกลับไปวันจันทร์ที่17สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่กระดาษหมดอายุพอดีสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานอ้างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านรายหนึ่งบอกว่าทางเตหะรานสั่งให้ทุกหน่วยงานเตรียมพร้อมยกระดับสถานการณ์ในช่องแคบและทั่วทั้งภูมิภาคเพราะอิหร่านพร้อมจะตัดสินใจในเรื่องที่ตัดสินใจยากและถ้าการทูตไปต่อไม่ได้จริงปฏิบัติการทางทหารที่จะออกมาจะเป็นแบบถูกจังหวะและแม่นยำเพื่อทลายการปิดล้อมของสหรัฐก็คือจากเดิมที่นั่งรับอยู่ในบ้านตอนนี้เตรียมเดินออกจากบ้านแล้วทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแค่ไม่ต่อสัญญาหยุดยิงชั่วคราวใบเดียวทำไมถึงพังกันขนาดนี้คือต้องเข้าใจก่อนว่าบันทึก14ข้อฉบับนั้นมันไม่ใช่แค่สัญญาหยุดยิงเฉยๆมันเป็นตัวค้ำอย่างเดียวที่เหลืออยู่ระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายเถียงกันเรื่องเนื้อในของข้อตกลงถาวรตราบใดที่กระดาษยังหมดอายุต่างฝ่ายก็ยังอ้างได้ว่ากำลังอยู่ในกระบวนการพอเลยเที่ยงคืนมานั้นไปปุ๊บคำอ้างนั้นหายไปทันทีเหลือแค่2ฝ่ายที่ยืนจ้องกันโดยไม่มีอะไรผูกไว้เลยแล้วตัวเงื่อนไขในกระดาษเองเนี่ยก็เป็นปัญหาอยู่แล้วเพราะข้อ5ที่พูดถึงการบริหารช่องแคบสื่อรัฐอิหร่านอ่านว่ายกให้ตัวเองส่วนวอชิงตันอ่านว่าไม่ใช่2ฝ่ายถือกระดาษใบเดียวกันมาตั้งแต่ต้นแต่เปิดคนละหน้าแล้วฝั่งสหรัฐ CNN รายงานเมื่อวันที่18ว่าทางวอชิงตันยอมรับตรงๆแล้วว่าตอนนี้ไม่มีการพูดคุยใดๆกับอิหร่านเกิดขึ้นและไม่มีนัดหมายในอนาคตด้วยส่วนการปิดล้อมทางทะเลยังบังคับใช้เต็มรูปแบบแต่ที่ยืนยันสวนออกมาก็คือช่องแคบยังเปิดและใช้งานได้ปกติทุ่นระเบิดที่อยู่ในน่านน้ำก็กำลังทยอยเก็บกู้และทำลายโอ้โหคุณผู้ชมเห็นความย้อนแย้งตรงนี้ไหมฮะฝั่งหนึ่งบอกล็อกกุญแจไปแล้วอีกฝั่งบอกประตูเปิดอยู่แถมยังบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของตัวเองด้วยเอาละมาที่ตัวคนประกาศกันบ้างนายโมฮัมเหม็ด บาเกอร์ กอลิบบัฟที่ยืนแถลงในสภาเมื่อวันที่18แกไม่ใช่นักการเมืองอาชีพนะครับประวัติของแกคือทหารเต็มตัวเข้ากองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามตั้งแต่ยุคก่อตั้งผ่านสงครามอิหร่านอิรักมาแล้วขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามช่วงปีคริสตศักราช1997ถึง2000จากนั้นย้ายไปคุมตำรวจแห่งชาติอีก5ปีก่อนจะไปเป็นนายกเทศมนตรีกรุงเตหะรานยาว12ปีก่อนจะมานั่งเก้าอี้ประธานรัฐสภาลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมา4ครั้งไม่เคยได้สักครั้งที่น่าสนใจคือทำไมคนที่ตำแหน่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติแท้ๆถึงมาคุมโต๊ะเจรจากับสหรัฐแทนกระทรวงต่างประเทศสื่อต่างประเทศหลายเจ้าอธิบายตรงกันว่าเพราะข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นต้องให้กองทัพยอมรับถ้าส่งนักการทูตไปเซ็นกลับมาแล้วทหารไม่เอาด้วยก็จบแต่ถ้าคนเซ็นเป็นคนที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติมองว่าเป็นพวกเดียวกันอำนาจต่อรองมันคนละเรื่องแถมตัวแกเองเนี่ยยังมีสายสัมพันธ์เก่ากับผู้นำสูงสุดคนปัจจุบันด้วย4 เงื่อนไขที่แกยื่นก็ตรงกับที่รายงานกันมาให้เลิกปิดล้อมท่าเรือยกเลิกคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันปลดอายัดทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งไว้ต่างประเทศและหยุดข่มขู่พร้อมหยุดปฏิบัติการทางทหารทุกแนวรบพร้อมประโยคที่แกทิ้งไว้กลางสภาว่าถึงเวลาแล้วที่สนามรบจะต้องกลับมายืนเคียงข้างสนามการทูตอีกครั้งแล้วทำไมต้องพูดก่อนขึ้นเครื่องไปแบกแดดพอดีผมมองอย่างนี้นะฮะตัวการเยือนอิรัก2วันนี้ไม่ใช่ทริปมิตรภาพธรรมดาสำนักข่าวชาฟักของอิรักรายงานว่าวาระหนึ่งที่คุยกันคือเรื่องการส่งออกน้ำมันอิรักผ่านช่องแคบฮอร์มุซซึ่งปกติน้ำมันอิรักออกทางฮอร์มุซราว 90% แปลว่ากอลิบาฟกำลังเดินไปหาเพื่อนบ้านที่คอหอยติดอยู่ในกำมือตัวเองพอดีอีกวาระคือเรื่องอาวุธของกลุ่มติดอาวุธในอิรักซึ่งวอชิงตันขีดเส้นให้แบกแดดจัดการภายใน30 กันยายนนี้ประกาศปิดช่องแคบก่อนบินแล้วค่อยไปนั่งโต๊ะมันคือการเดินเข้าห้องประชุมโดยที่ไพ่ในมืออีกฝั่งเห็นหมดแล้วว่าคุณถืออะไรอยู่มาถึงเรื่องคำว่าดินแดนใหม่กันบ้างครับอันนี้ตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลช่องแคบฮอร์มุซถูกจัดเป็นช่องแคบระหว่างประเทศมาตรา37กับ38กำหนดว่าเรือทุกชาติมีสิทธิผ่านโดยห้ามขัดขวางและมาตรา44ระบุชัดว่ารัฐริมช่องแคบจะระงับสิทธินี้ไม่ได้ปัญหาคือทะเลอาณาเขต12ไมล์ทะเลของอิหร่านกับโอมานมันทับกันเต็มพื้นที่ช่องแคบพอดีแปลว่าน้ำผืนนั้นมีเจ้าของตามกฎหมายอยู่แล้ว2 รายและไม่มีชาติที่3คนไหนประกาศฝ่ายเดียวแล้วยกไปเป็นของตัวเองได้นักวิชาการด้านกฎหมายทะเลออกมาพูดตรงกันหมดว่าทำไม่ได้ทั้งฝั่งของตัวอิหร่านเองนายคาเซม การิบาบาดีรองรัฐมนตรีต่างประเทศตอบกลับมาสั้นๆว่าคำพูดนั้นเป็นความเพ้อฝันและอิหร่านจะแก้ความเข้าใจผิดนี้ให้เองแต่คุณผู้ชมครับผมว่าเป้าหมายจริงมันไม่ใช่กฎหมายมันคือการชิงทำอธิบายลองคิดตามนะฮะถ้าสหรัฐยอมรับว่าช่องแคบปิด
เท่ากับยอมรับว่าอิหร่านมีอำนาจปิดมันได้ซึ่งก็คือยอมรับอธิปไตยของอิหร่านเหนือน้ำผืนนั้นไปในตัวแต่ถ้าประกาศว่าช่องแคบเปิดอยู่ทุ่นระเบิดกำลังถูกเก็บแถมพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเราคำประกาศปิดของเตหะรานก็ลดสถานะเหลือแค่คำโม้ที่ไม่มีผลจริงเรือเดินสมุทรทั้งโลกที่นั่งฟังอยู่จะได้ยิน2ข้อความที่ตรงกันข้ามสุดขั้วแล้วต้องเลือกเชื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมันจะไปปะทะกันตรงไหนผมชี้ได้เลยว่าอยู่ตรงเรือกว่าทุ่นระเบิดนี่แหละเพราะเรือประเภทนี้มันต้องคลานช้าๆอยู่กับที่ยิงตอบโต้แคบไม่ได้ดึงเรือกว่าทุ่น2 ลำจากฐานที่ญี่ปุ่นมาประจำการพร้อมโดรนใต้น้ำที่ใช้หาทุ่นแทนคนเพราะประเมินกันว่าอิหร่านโปรยไว้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 ลูกถ้าเรืออิหร่านลำเล็กๆวิ่งเข้าไปกวนตอนที่เรือกว่าทุ่นกำลังทำงานหรือถ้าเก็บทุ่นเสร็จแล้วมีทุ่นใหม่โผล่มาอีกจุดนั้นแหละที่กระสุนนัดแรกจะดังส่วนอีกด้านหนึ่งของคาบสมุทรเรื่องมันไม่ได้เงียบเลยที่ทะเลแดงกลุ่มฮูตี้อ้างว่าใช้ขีปนาวุธถล่มเรือทหารซาอุดิอาระเบียกับเรือคุ้มกันอีก4 ลำทางริยาดยังไม่ยืนยันออกมาส่วนองค์การสหประชาชาติโดยนายสเตฟานดูจาริกโฆษกประจำเลขาธิการออกแถลงเตือนว่าการโจมตีเรือพาณิชย์แบบนี้เสี่ยงจะดึงเยเมนเข้าไปจมในความขัดแย้งของภูมิภาคลึกกว่าเดิมพร้อมเรียกร้อง4 เรื่องหยุดโจมตีและข่มขู่เรือรักษาเสรีภาพการเดินเรือในทะเลแดงกับอ่าวเอเดนคุ้มครองพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ลดความตึงเครียดก่อนที่มันจะลามไปมากกว่านี้ทำไม2 เรื่องนี้ต้องเล่าคู่กันคุณผู้ชมลองนึกภาพคาบสมุทรอาหรับเป็นบ้านหลังหนึ่งนะฮะประตูหน้าคือฮอร์มุสประตูหลังคือทะเลแดงกับช่องแคบบับเอลมันเดบตอนนี้ทั้ง2 ประตูมีปัญหาพร้อมกันแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นชาติเดียวที่มีชายฝั่งอยู่ทั้ง2 ฝากที่ส่งออกทางตะวันตกเจออีกเรื่องหนึ่งริยาดถึงต้องรีบตั้งพันธมิตรทางทะเลร่วมกับอีก10 กว่าชาติเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมเพื่อคุ้มกันเส้นทางแถบนั้นแต่พอตั้งแล้วเนี่ยมันก็แปลว่าถอนตัวยากขึ้นไปอีกเพราะกลายเป็นเจ้าภาพเต็มตัวเอาละมาถึงเรื่องที่ใกล้กระเป๋าเงินคนไทยที่สุดกันครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดวันที่18ขึ้นไปยืนเหนือ$91ต่อบาร์เรลแล้วจากที่วนอยู่แถว$88เมื่อต้นสัปดาห์ตีเป็นเงินไทยที่เรทราว33 บาทต่อดอลลาร์ก็ตกราว 3,000 บาทต่อบาร์เรลส่วนก๊าซธรรมชาติเหลวราคาตลาดจรในเอเชียขยับขึ้นเกือบ 30% ในเดือนเดียวไปอยู่แถว$21กว่าต่อหน่วยความร้อนตัวนี้แหละที่กระทบค่าไฟบ้านเราตรงๆเพราะไทยใช้ก๊าซปั่นไฟเป็นหลักแล้วนำเข้ามาราว 40% ส่วนค่าเบี้ยประกันภัยความเสี่ยงสงครามของเรือที่วิ่งแถบนั้นตอนนี้อยู่ที่ 7-10% ของมูลค่าตัวเรือจากที่เคยจ่ายกันแค่เศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ก่อนสงครามเรือน้ำมันลำใหญ่ลำหนึ่งจึงต้องจ่ายค่าประกันหลัก100 ล้านบาทต่อการวิ่งผ่านแค่เที่ยวเดียวและในอ่าวเปอร์เซียตอนนี้มีเรือติดค้างออกไม่ได้อยู่ราว70 ลำที่น่าสนใจคือมีตัวเลขหนึ่งที่สวนทางกับข่าวร้ายทั้งหมดคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเคาะค่าไฟงวดกันยายนถึงธันวาคมออกมาเมื่อวันที่12สิงหาคมอยู่ที่$3.86ต่อหน่วยลดลงจากงวดก่อน6 สตางค์ส่วนราคาหน้าปั๊มวันนี้ดีเซลอยู่แถว$37.50แก๊สโซฮอล์95ราว$37เบนซินเกือบ$46ยังไม่ได้กระโดดตามราคาโลกทันทีเพราะมีกองทุนน้ำมันกับส่วนลดดีเซลช่วยอุ้มไว้อยู่ปรากฏว่าเกราะพวกนี้แหละที่เป็นตัวหน่วงเวลาไม่ใช่ตัวยกเลิกผลกระทบพูดง่ายๆก็คือตอนนี้คนไทยยังไม่รู้สึกเจ็บเต็มๆเพราะมีคนจ่ายแทนอยู่ตัวเลขน้ำมันสำรองของประเทศทางกระทรวงพลังงานรายงานไว้ที่ราว101 วันเมื่อปลายกรกฎาคมบางชุดข้อมูลเคยระบุต่ำกว่านั้นตัวเลขยังขยับไปมาอยู่นะฮะแต่หลักการเดียวกันคือถ้าวิกฤตยืดข้ามปีจริงตามที่กองทัพอิหร่านประกาศว่าจะสู้ยาวของสำรองก็หมดวันหนึ่งกองทุนก็เติมไม่ไหววันหนึ่งแล้วราคาที่ถูกกดไว้จะขึ้นมาทีเดียวแรงกว่าค่อยๆขึ้นสิ่งที่จะมาถึงคนไทยเป็นลำดับก็คือน้ำมันหน้าปั๊มขยับก่อนภายในไม่กี่สัปดาห์ตามด้วยค่าไฟงวดถัดไปที่จะสะท้อนต้นทุนก๊าซนำเข้าราคาแพงในอีกราว 3-4 เดือนแล้วค่อยตามมาด้วยราคาอาหารกับของใช้เพราะปุ๋ยและอาหารสัตว์นำเข้าราคาขึ้นตามค่าขนส่งตัวสุดท้ายนี่แหละที่กระทบตะกร้ากับข้าวที่บ้านตรงที่สุดและมาช้าที่สุดนับดูแล้วก็คือตอนนี้อิหร่านพึ่งการปิดประตูเป็นอาวุธสหรัฐพึ่งการประกาศว่าประตูเปิดเป็นอาวุธส่วนคนที่จ่ายค่าไฟค่าน้ำมันอยู่ทั่วโลกไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลยแต่ต้องจ่ายจริงหมุดเวลาที่ผมอยากให้จำไว้คือสิ้นเดือนกันยายนนี้วันที่สหรัฐขีดเส้นเรื่องกองกำลังในอิรักถ้าเดินมาถึงวันนั้นแล้วยังไม่มีการนัดคุยกันสักครั้งเดียวคำว่าการทูตในสมการนี้ก็แทบไม่เหลือความหมายอะไรแล้ว